ทองคำเราต้องยอมรับว่าน้องขึ้นมาแรงมากๆเลยนะครับแล้วเขาผันตัวออกจากมูลค่าพื้นฐานของเขาตั้งแต่ปี 2022 เรา enjoy rally ของทองคำมา3 ปีแล้วแล้วก็ตอนต้นปีนะเมื่อทองคำเป็นแหล่งทำกำไรของ hedge fund และก็สถาบันนะครับที่โถมเข้าไปอินฟลูเข้าไปเยอะมากนะครับดันทองคำขึ้นไปสูงมากๆเลยมาถึงวันนี้โฟลเหล่านั้นหายไปไหมหายไปนะครับดูได้จากตลาดออปชันของทองคำนะครับผมvolatility หายหมดแล้วนะครับถึงวันนี้นะครับผมคิดว่าทองคำเริ่มกลับมาทำพฤติกรรมเหมือนเดิมแต่ก่อนที่จะทำเหมือนเดิมเนี่ยแน่นอนเขาต้องปรับฐานก่อนแต่มีหนึ่งอย่างที่มันสามารถประเมินแล้วก็ประเมินได้ง่ายกว่าคือหุ้นเหมืองทองคำFollow the money Action Plan ในฝั่งของทองคำบ้างนะคะคุณกิตคะคือในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีสงครามเนี่ยทองคำก็ลงมาตลอดนะคะตอนนี้สงครามจะใกล้จบทองก็ยังลงอยู่เลยนะคะถ้าเป็นมุมมองกับสินทรัพย์อย่างทองคำนะคะตอนนี้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างคะนะครับผมทองคำเราต้องยอมรับว่าน้องขึ้นมาแรงมากๆเลยนะครับแล้วเขาผันตัวออกจากมูลค่าพื้นฐานของเขาตั้งแต่ปี 2022 เรา enjoy rally ของทองคำมา3 ปีแล้วนะครับคำว่ามูลค่าพื้นฐานของเขาก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง real rate นะครับเมื่อหักเงินเฟ้อแล้วยังอยู่ต่ำๆอยู่เมื่อไหร่ที่ real rate ติดลบเราไปถือทองคำดีกว่าเพราะว่าให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าไปถือทรัพย์สินการเงินก็ไม่ให้ผลตอบแทนติดลบใช่ไหมครับตอนนี้มัน deviate มาไกลมากๆแล้วก็ตอนต้นปีนะเมื่อทองคำเป็นแหล่งทำกำไรของ hedge fund และก็สถาบันนะครับที่โถมเข้าไปอินฟลูเข้าไปเยอะมากนะครับดันทองคำขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับถึงวันนี้นะครับผมคิดว่าทองคำเริ่มกลับมาทำพฤติกรรมเหมือนเดิมพฤติกรรมเหมือนเดิมเนี่ยก็คือผันผวนไปกับแนวโน้มการลดดอกเบี้ยผันผวนไปกับค่าเงินดอลลาร์ผันผวนไปกับภูมิรัฐศาสตร์และเงินเฟ้อ4 อย่างนี้เลยนะครับเขาเริ่มทำตัวเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะทำเหมือนเดิมเนี่ยแน่นอนเขาต้องปรับฐานก่อนนะครับเรารู้ว่าตอนที่ประมาณ 5,600 เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนเพราะว่ามันต้องอาศัยโฟลว์ที่ยังไหลเข้าต่อเนื่องเรื่อยๆเพื่อที่จะยั่งยืนอยู่ระดับนั้นได้นะครับมาถึงวันนี้โฟลว์เหล่านั้นหายไปไหมหายไปนะครับดูได้จากตลาดออปชันของทองคำนะครับผมvolatility หายหมดแล้วนะครับเราจะไปขาย call option ในตลาดทองคำผลตอบแทนตอนนี้หายไปหมดแล้วเมื่อก่อนตอนที่ตลาดทองคำพีคมันอยู่ที่ได้คูปองแบบ20%เลยนะครับตอนนี้หายไปนะครับพอมาถึงในอนาคตนะครับเมื่อทองคำกลับสู่พฤติกรรมเดิมๆของเขานะครับผมเราก็สามารถติดตามได้แหละเรามาดูการซื้อของธนาคารกลางเรามาดูมุมมองของดอลลาร์ไหมเราดูดอกเบี้ยไหมนะครับผมมันก็ประเมินได้แต่มีหนึ่งอย่างที่มันสามารถประเมินแล้วก็ประเมินได้ง่ายกว่าคือหุ้นเหมืองทองคำนะครับผมหุ้นเหมืองทองคำที่ยังขยับตัวไปกับพื้นฐานของเขาคำว่าพื้นฐานของผมเนี่ยก็คือ valuation ความสามารถในการทำกำไรของเขานะครับผมที่มาผลักดันกลุ่มนี้เริ่มน่าสนใจนะครับเริ่มน่าสนใจหลังจากที่หุ้นเหมืองทองคำย่อลงมาแล้วนะครับผมทีนี้เรามองว่าเดี๋ยวทองคำต้องเสด็จน้ำก่อนนะครับผมยังมีรูปหนึ่งอยากจะโชว์ให้ดูนะครับนะครับอันนี้เป็น correlation นะครับผมความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อเทียบกับทรัพย์สินเสี่ยงอันนี้โดยเฉพาะหุ้นเหมืองทองคำ Gold Miner นะครับผมเวลาเส้นพวกนี้อยู่ในระดับสูงนะครับผมแปลว่าทองคำเคลื่อนไหวไปกับทรัพย์สินเสี่ยงได้ดีนะครับหุ้นนะเราเปรียบเทียบกับ correlation กับ S&P 500 emerging market ดอลลาร์ก็ตามนะครับผมโดยค่าเฉลี่ยแล้วเมื่อไหร่ที่อยู่ระดับสูงนะครับผมแปลว่าทองคำถูกเปรียบเทียบเป็นทรัพย์สินเสี่ยงนะครับผมทองคำที่ประพฤติตัวดีแล้วประพฤติตัวในสิ่งที่เขาควรจะเป็นในอดีตตัวเลขเหล่านี้มันควรอยู่ในระดับต่ำ
นะครับทองคำจะไม่ผันผวนไปกับหุ้นเป็นที่ป้องกันความเสี่ยงจะผันผวนไปกับค่าเงินดอลลาร์ดอกเบี้ยและเงินเฟ้อนะครับผมซึ่งปัจจุบันนะครับในปี 2026 ถ้าเรารัน correlation มาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมเมื่อทองคำไปอยู่ในระดับสูงนะครับที่เกิน valuation เข้ามาเกินเบอร์ในระดับหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะมาทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเขาก็ต้องย่อก่อนนะครับผมเราเห็นได้เลยว่า correlation ของทองคำนะครับผมเมื่อเทียบกับทรัพย์สินอื่นๆมีการเร่งตัวขึ้นในปี 2026 นะครับผมมันแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็น one and done ไหมเป็นไปได้นะครับมันแปลว่าเดี๋ยวต่อไปนะในอนาคตเราจะเห็นไอ้ค่าเนี่ยมันกลับมาสู่ค่าเฉลี่ยในอดีตตรงกลางไหมสักประมาณแบบ 0.4 0.3 ว่าทองคำเนี่ยสามารถแอดเข้ามาในพอร์ตโฟลิโอได้ดีนะครับใช้ป้องกันความเสี่ยงได้ดีไหมผมว่าในระยะยาวมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับผมแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนแหละนะครับจะเข้าทองคำตอนนี้ก็ถ้าเรามองว่าดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นแบบ one and done แล้วเดี๋ยวเงินเฟ้อจะปรับตัวลงเพราะว่าราคาแก๊สปรับตัวลงแล้วนะครับผมแล้วเราแอบมองว่าคุณเควินวอชกำลังทำอะไรบางอย่างที่จะลงดอกเบี้ยอยู่ในอนาคตราคานี้ก็แอบน่าเก็บผมว่าในใจของผมเก็บที่ 3,800 นะครับ ถ้าเป็นทองคำนะครับผมในใจของผมนะครับมันมีแนวรับสำคัญอยู่ตรงนั้นนะครับผมแต่ตอนนี้ต้องให้เขาสลัดน้ำแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมแต่มีหนึ่งอันที่น่าสนใจนะครับผมก็คือหุ้นเหมืองทองคำนะครับผมหุ้นเหมืองทองคำปัจจุบันนะครับถ้าเราเอา ROE มาดู Return on Equity นะครับ valuation เริ่มน่าสนใจแล้วหุ้นเหมืองทองคำเนี่ยคือเส้นสีทองนะครับเราเอาชาร์ตมาให้ดูเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่ม Tech S&P 500นะครับกลุ่ม Magnificent Seven Emerging Market ก็ตามนะครับตอนนี้ ROE ของเหมืองทองคำอยู่ที่ 29% นะครับค่อนข้างสูงความสามารถในการทำกำไรของกลุ่มเหมืองทองคำสูงมากนะครับผมเพราะว่าต้นทุนของเขาคงที่ต้นทุนของเขาเนี่ยอยู่ที่ $1,500 ต่อออนซ์นะครับแต่ราคาสปอตของทองคำล่าสุดก็ 4,300 4,200 นะครับผมมันก็เลยมีมาร์จิ้นในการขุดเหมืองนะครับผมจนสุดท้ายเราเห็น earning ของเขาถูกอัปเกรดนะครับผม EPS ปีนี้โต 40% ปีหน้าโต 12% นะครับผมปัจจุบัน valuation เริ่มน่าสนใจจริงๆนะครับผม PE เฉลี่ยที่8เท่ากลุ่มเหมืองทองคำนะครับผมแล้วเราเห็น earning momentum ที่มันยัง continue ต่อไปได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมที่จะสามารถทุนได้นะครับกับเหมืองทองคำครับโอเคค่ะคือระหว่างที่รอราคาที่เป็นราคาทองจริงๆนะคะถอยลงมาสู่ในจุดที่เป็น valuation ที่เหมาะสมนะคะตอนนี้ถ้าจะมี position ก็หุ้นเหมืองทองคำนั้นเป็นทางเลือกที่ดีนะคะครบทุก asset เลยวันนี้นะคะขอบคุณคุณกิตมากๆเลยนะคะที่ให้มุมมองกับประเด็นที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ของวงการลงทุนแล้วก็คำแนะนำในการลงทุนด้วยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Follow the money.